7 เรื่องเด็ดน่าสนใจหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานที่หลายคนยังไม่รู้หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างวันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะรวมถึงประวัติศาสตร์แบบย่อๆจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับฟังพร้อมกันค่ะ 1. พระอานนท์ถูกไต่สวนอันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานพระอานนท์ได้เข้าร่วมการสังฆายนาครั้งแรกโดยมีพระมหากัสสปะเถระทำหน้าที่เป็นประธานพระอานนท์โดนซักถามไต่สวนในเรื่องต่างๆขณะที่เป็นพระอุปัฏฐากโดยคณะสงฆ์ได้มีมติให้ท่านมีความผิดหลายข้อเช่นพระอานนท์แจ้งในที่ประชุมว่าเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าใกล้ปรินิพพานได้ตรัสสั่งไว้ว่าสิกขาบทเล็กๆน้อยๆหากสงฆ์จำนงจะถอนก็ให้ถอนได้เมื่อถูกถามว่าสิกขาบทเล็กๆน้อยๆเช่นอะไรบ้างพระอานนท์ตอบว่าไม่ได้ทูลถามพระมหากัสสปะเถระจึงปรับอาบัติพระอานนท์ในที่ประชุมเนื่องจากขาดความรอบคอบและคราวที่ท่านเย็บผ้าอาบน้ำถวายพระพุทธเจ้าท่านเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบผ้าจึงถูกตำหนิว่าขาดความเคารพท่านชี้แจงว่าไม่ได้มีจิตใจลบหลู่เพียงแต่เหยียบให้ผ้าตึงและตอนนั้นไม่มีคนช่วยแต่ก็ถูกแย้งว่าถ้ายอมเสียเวลาใช้ผ้าผูกติดกับเสาก็จะสามารถทำให้ผ้าตึงได้ท่านถูกตำหนิว่าและปล่อยให้สตรีถวายบังคมพระพุทธสรีระและเมื่อสตรีเหล่านั้นร้องไห้น้ำตาที่ไหลหยดถูกพระสรีระท่านชี้แจงว่าเหตุผลว่าที่ให้เข้าไปถวายบังคมก่อนเพราะสตรีไม่ควรอยู่ด้านนอกจนถึงเวลาค่ำเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทำนิมิตท่านไม่ทูลอ้อนวอนขอให้ทรงดำรงอยู่ถึงกับหนึ่งท่านรับสารภาพว่าตอนนั้นน่าจะถูกมารดลใจข้อที่ว่าท่านทูลขอให้พระนางมหาประชาบดีโคตะมีบวชนั้นท่านใช้ถ้อยคำที่คล้ายๆกับว่าหวานล้อมและเอารัดเอาเปรียบคือพระอานนท์ถามพระองค์ว่าสตรีถ้าอุปสมบทแล้วจะสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่เมื่อพระองค์ตรัสว่าได้เนื่องจากมรรคผลไม่ได้จำกัดเพศพระองค์ก็ทรงจำยอมให้บวชจะเห็นว่าทุกข้อหานั้นจริงๆแล้วพระอานนท์สามารถชี้แจงได้หมดและบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เจตนาจริงๆแต่ท่านก็ยอมรับอาบัติทุกข้อนั้นเพราะท่านให้ความเคารพแก่คณะสงฆ์ข้าพเจ้าไม่เห็นเหตุนั้นว่าเป็นอาบัติทุกกฎแต่เพราะเชื่อท่านทั้งหลายข้าพเจ้ายอมแสดงอาบัติทุกกฎนั้นพระอาจารย์คนแรกของพระอานนท์คือพระปุณณะซึ่งได้เทศน์โปรดพระอานนท์จนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเหตุที่พระอานนท์บรรลุอรหันต์ช้าหนังสือวิสัชนาธรรมโดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้กล่าวไว้ว่าพระอานนท์เป็นคลังแห่งพระธรรมอะไรท่านรู้หมดทำให้เนิ่นช้าเพราะท่านติดพระสูตรพระอภิธรรมไม่น้อมลงมาปฏิบัติจึงสำเร็จช้าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ท่านไม่ได้ลงมาปฏิบัติส่วนหนึ่งคืองานในตำแหน่งพุทธอุปัฏฐากนั่นเอง 2. สมัยก่อนพระพุทธเจ้าพูดภาษาอะไรและสังฆายนาแบบไหนในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเวลาแสดงธรรมนั้นจะใช้ภาษาท้องถิ่นสมัยนั้นอินเดียมีชนเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ซึ่งภาษาก็มีหลากหลายภาษาพูดก็สื่อถึงชนชั้นวรรณะได้ด้วยว่าผู้พูดอยู่ในชนชั้นไหนมีข้อสันนิษฐานกันว่าพระพุทธเจ้าใช้ภาษามคธโบราณภาษาที่ใช้บันทึกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระไตรปิฎกนั้นคือภาษาบาลีแต่บางครั้งก็เรียกว่าภาษามคธทุกวันนี้นักวิชาการก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าภาษาบาลีคือภาษามคธจริงหรือไม่หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานการสืบทอดคำสอนใช้วิธีมุขปาฐะคือท่องจำสืบทอดกันไปวิธีการคือจะมีพระสงฆ์กล่าวคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อไม่มีใครคัดค้านและรับรองว่าถูกต้องคณะสงฆ์ก็จะท่องจำกันสมมุติต่างคนต่างใช้ภาษาท้องถิ่นเวลาท่องจำในภาษาที่เปลี่ยนใหม่ในแต่ละครั้งน่าจะยุ่งยากมากและไม่น่าจะเป็นไปได้แม้ว่าช่วงเวลานั้นจะมีอักษรใช้กันแต่ก็ไม่ได้จารึกพระพุทธพจน์เพราะเชื่อว่าจะเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันภาษามคธยุคหลังยังมีใช้อยู่ในรัฐพิหารซึ่งเป็นที่ตั้งเก่าของแคว้นมคธ
และพระไตรปิฎกได้ถูกจัดทำและแปลหลายภาษา เช่นภาษาบาลี ภาษาจีนโบราณ 3. แคว้นมหาอำนาจทั้ง5ในอดีตปัจจุบันอยู่ไหน แคว้นมคธเมืองราชคฤห์ว่ากันว่าแคว้นมคธซึ่งปกครองโดยพระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นแคว้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขณะนั้นอาจจะใหญ่กว่าอินเดียปัจจุบันเสียอีกค่ะแต่ภายหลังถูกย้ายไปที่ปาตลีบุตรแม่น้ำคงคาโดยพระเจ้าอาชาติศัตรูราชคฤห์เป็นเมืองในหุบเขามีภูเขาล้อมรอบ5 ลูกจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบญจคีรีนครปัจจุบันเป็นเมืองชนบทเล็กๆอยู่ในรัฐพิหารแคว้นโกศลเมืองสาวัตถีเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าจำพรรษามากที่สุดถึง25 พรรษานักโบราณคดีได้พบเมืองโบราณขนาดใหญ่ชาวบ้านเรียกว่าสเหตะมเหตะตั้งอยู่ในรัฐอุตรประเทศมีซากปรักหักพังจำนวนมากซึ่งต่อมาพิสูจน์แล้วว่าเป็นเมืองสาวัตถีและที่นี่เป็นที่ตั้งของพระเชตวันมหาวิหารที่สร้างโดยอนาถบิณฑิกเศรษฐีและต้นโพปัจจุบันนักโบราณคดียังคงค้นหาและบูรณะโบราณสถานในเมืองสาวัตถีอย่างต่อเนื่องแคว้นวังสะเมืองโกสัมพีเป็นเมืองที่พุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากปัจจุบันสิ่งที่เป็นร่องรอยในอดีตที่พบเห็นคือกำแพงโบราณที่สร้างเป็นแนวยาวเชื่อมต่อกับป้อมปราการรอบเมืองโกสัมพีโบราณสถานที่พบเป็นวัดโคสิตารามเหตุที่ทราบว่าเป็นวัดโคสิตารามเนื่องจากได้มีการขุดพบแผ่นหินจารึกชื่อวัดโคสิตารามซึ่งแผ่นหินนี้ได้เก็บรักษาอยู่ที่คณะประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยอัลลาฮาบาดแคว้นวัดชีเมืองเวสาลีพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่เมืองนี้เมื่อพรรษาที่5และเมื่อพรรษาสุดท้ายทรงกล่าวกับพระอานนท์ว่าการเห็นเมืองเวสาลีของตถาคตครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายเมืองนี้เป็นที่มาของรัตนสูตรเหตุเกิดจากโรคระบาดในสมัยพุทธกาลเมื่อย้ายเมืองหลวงแห่งแคว้นมคธมายังเมืองเวสาลีทำให้เมืองแห่งนี้เจริญถึงขีดสุดเมืองเวสาลีเป็นเมืองใหญ่มากมั่งคั่งมีผู้คนพลุกพล่านแต่หลังจากนั้นได้ถูกลดความสำคัญและในที่สุดได้ถูกทิ้งร้างมานับพันปีปัจจุบันเมืองเวสาลีเป็นซากโบราณสถานในสารคดีตามรอยพระพุทธเจ้าผู้ดำเนินรายการได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเคยอาศัยอยู่ในบริเวณเมืองโบราณนี้เขาเล่าว่าตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเสาของพระเจ้าอโศกชาวบ้านคิดว่าเป็นอาวุธของพีมะซึ่งเป็นตัวละครในมหาภารตะจึงมาบูชาและฝากรอยจารึกไว้บนเสาแคว้นอวันตีเมืองอุจเชนีในสมัยพุทธกาลแบ่งออกเป็นอวันตีเหนือซึ่งมีอุจเชนีเป็นเมืองหลวงกับอวันตีใต้อันเป็นสถานที่แสวงบุญในศาสนาฮินดูแคว้นต่างๆและสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายได้ถูกทำลายไปตามกาลเวลาหากแต่ธรรมชาติแม่น้ำภูเขาลำธารต่างๆยังคงยืนหยัดคงทนดังเช่นแม่น้ำสายสำคัญแม่น้ำคงคาแม่น้ำเนรัญชรา 4. เชื้อสายของพระพุทธเจ้าสากยวงศ์ยังหลงเหลืออยู่หรือไม่เหตุการณ์ที่พระเจ้าวิทูธพยกกองทัพไปฆ่าพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้าเชื้อสายสากยะนั้นเป็นเหตุให้เชื้อสายสากยวงศ์แทบจะหมดไปซึ่งสากยวงศ์ของพระองค์นั้นอาจจะมีหลายพันหรือหมื่นคนที่เป็นผู้ทรงศีลเป็นชั้นพระอริยบุคคลเหตุเพราะพระองค์ได้เคยแสดงธรรมเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จกลับสู่เมืองกบิลพัสในรายการตามรอยพระพุทธเจ้าตอนค้นหาแผ่นดินเกิดพระพุทธเจ้ามีอยู่ตอนหนึ่งในสารคดีผู้ดำเนินรายการได้ออกตามหาพระสงฆ์จากเนปาลผู้ซึ่งมีนามสกุลว่าสากยะท่านวิมลนันท์เป็นเจ้าอาวาสในวัดพุทธในเนปาลเล่าว่าขนบธรรมเนียมแต่โบราณของตระกูลสากยะคือจะมีพิธีบวชให้คนในตระกูลปีละครั้งและชาวเนปาลตระกูลสากยะอาจจะมีเป็นหลักหมื่นและมีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องราวของตระกูลเลยเพราะนับถือฮินดูมองในภาษาธรรมเราอาจจะตอบได้ว่าเชื้อสายของพระพุทธเจ้าสากยวงศ์คือพระอริยบุคคลนั่นเอง 5.
ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตามที่ประทับในวันตรัสรู้จะมีชื่อเรียกว่าต้นโพต้นโพหมายถึงต้นไม้แห่งการตรัสรู้นั่นแปลว่าต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตามที่ประทับนั่งในวันตรัสรู้จะมีชื่อเรียกว่าต้นโพเหมือนกันหมดซึ่งถือว่าเป็นสหชาติหรือสิ่งที่อุบัติในวันเดียวกับพระพุทธองค์พระศรีมหาโพธิ์ต้นแรกได้ล้มตายหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว200 ปีซึ่งตอนนั้นเป็นยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเหตุเพราะพระองค์ดูแลต้นพระศรีมหาโพธิ์อย่างดีจนเหล่าพระมเหสีอิจฉาตาร้อนทำลายจนล้มตายแต่ต้นที่2ก็ได้แตกหน่อมาจากต้นเดิมพระเจ้าอโศกจึงได้ให้คณะธรรมทูตนำต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกในประเทศต่างๆปัจจุบันต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เห็นอยู่ที่พุทธคยานั้นเป็นต้นที่4ไม่ว่าจะล้มตายกี่ครั้งต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ยังแตกหน่ออยู่ที่เดิมต้นโพนั้นถือว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ 6. พระไตรปิฎกไม่ได้กล่าวถึงเทพเจ้าแล้วชาวพุทธนับถือเทพกันตอนไหนเทพเจ้าที่เราอ่านเจอในพระไตรปิฎกและหลายคนรู้จักกันดีนั้นคือพระอินทร์หรือท้าวสักกะซึ่งมีบทบาทมากในการช่วยเหลือพระพุทธเจ้าแท้ที่จริงแล้วพระอินทร์ถือว่าเป็นเทพองค์หนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูหลังจากการสังคายนาครั้งที่2ได้มีการแตกออกเป็น2 นิกายจนถึงพุทธศักราช400ที่อินเดียมีถึง20 นิกายราชวงศ์โมริยะของพระเจ้าอโศกได้ถูกพราหมณ์ปุษยมิตรก่อการกบฏและออกกฎหมายให้เงินรางวัลแก่ผู้ตัดศีรษะพระภิกษุทำให้สงฆ์ต้องหนีไปจากแคว้นมคธเพื่อลดช่องว่างของ2 ศาสนาและเพื่ออยู่รอดของศาสนาพุทธจึงเริ่มมีการแต่งพุทธประวัติที่มีสีสันในวรรณกรรมมีเทพจากทางพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องและมีการสอดแทรกเรื่องของพระโพธิสัตว์ในคติมหายานเพิ่มขึ้นไปเป็นแนวคิดแบบผสมผสานเพื่อให้เข้าถึงศาสนาได้มากขึ้นแนวคิดบางอย่างก็เสื่อมสลายในอินเดียแต่กลับไปเจริญรุ่งเรืองในจีนญี่ปุ่นและเกาหลีแม้แต่ในเถรวาทของไทยเองก็รับในส่วนของนิทานชาดกหรือในพุทธประวัติตอนต่างๆเช่นตอนทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาพระอินทร์ก็ให้ปัญจสิงขรเทพพบุตรลงมาดีดพิณ3 สายการนับถือเทพเจ้านั้นส่วนหนึ่งเกิดจากตำราหรือคัมภีร์ที่เหล่าอาจารย์ทั้งหลายที่ได้ประพันธ์ขึ้นมาแต่งและเสริมต่อรวมถึงแนวความคิดของมหายานที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์และมีความสามารถที่จะบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ได้ 7. ทำไมพุทธศาสนาจึงหายไปจากอินเดียสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านวิเคราะห์ได้อย่างน่าสนใจในหัวข้อบทเรียนของชาวพุทธค่ะซึ่งขอสรุปสั้นๆว่าเหตุที่พุทธศาสนาสูญสิ้นจากอินเดียชาวพุทธเราใจกว้างเมื่อชาวพุทธได้เป็นใหญ่ก็อุปถัมภ์ทุกศาสนาแต่ศาสนาอื่นกลับหาทางกำจัดชาวพุทธพุทธศาสนาถูกกลืนไปกับศาสนาฮินดูดังเช่นศิลปะที่ถ้ำอชันตาที่เริ่มแรกเลยเป็นพุทธเถรวาทต่อมาเป็นมหายานฮินดูและเชนเมื่อมีเรื่องราวหรือมีภัยเกี่ยวกับพุทธศาสนาชาวพุทธก็เฉยๆไม่เอาเรื่องกลัวว่าไปยุ่งแล้วเป็นกิเลสเลยถูกฮินดูค่อยๆกลืนหายหมด